มาเด้อมากินข้าวปุ้นมาบุญพระเวทนำกันจังหวัด101เชิญเที่ยวงานประเพณีบุญพระเวทประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 7-9 มีนาคมนี้ณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์บึงพลานชัย101ชมขบวนแห่พระอุปคุตพระราชทานขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองสุดยิ่งใหญ่อลังการการแสดงศิลปินคืนถิ่นการแสดงแสงสีเสียงและงานพาแหลงสืบสารตำนานแห่ข้าวพันก้อนเทศสังกาดเทศมหาชาติสัมผัสมหัศจรรย์พลังศรัทธาแห่กันจอบกันหลอนของชาว101ที่ยิ่งใหญ่แห่งเดียวของไทยร่วมภาคภูมิใจกับ2นางสาวไทยโจอี้จีน่า2พี่น้องชาว101คืนสู่เยาว์มากินข้าวปุ้นมาเอาบุญพระเวทมาฟังเทศมหาชาตินำกันเด้อพี่น้องเด้อ